สวัสดีค่ะขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง G Thai 2 ค่ะช่องที่จะมาชวนเพื่อนๆสนุกไปกับงาน DIY แล้วก็มาลองใช้เครื่องมือช่างกันนะคะว่าผู้หญิงอย่างเราเนี่ยใช้เครื่องมือช่างเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันแค่หมุนก็หมดแรงแล้ววันนี้นะคะจะมาทำชั้นแขวนเสื้อ DIY กันค่ะความจริงแล้วเนี่ยที่มาเนี่ยมันเกิดจากความงกงกล้วนๆไม่มีอย่างอื่นปนเพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยอยากจะได้ชั้นของอีเกียนะคะชั้นแบบนี้แต่ว่าพอไปดูแล้วเนี่ยขนาดมันเล็กเกินไปไม่พอดีกับพื้นที่ที่จะเอาเขาไปไว้แล้วก็ถ้าอยากจะให้พอดีก็ต้องซื้อตั้ง3 อันเปลืองเงินไม่ไหวก็เลยอ่ะอย่างนี้ก็ไหนเราลองมาทำดูเนาะทำเองว่าทำได้ไหมรอดหรือเปล่าก็เลยลองแบบว่าออปชั่นเสริมเล็กๆน้อยๆนะคะด้วยการให้เขาเนี่ยเป็นชั้นที่สามารถแขวนเสื้อได้แล้วก็ยังสามารถใส่ของได้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะตัดไม้ตามความยาวที่เราคิดไว้เลยค่ะเราจะใช้แผ่นไม้สนในการทำตู้นะคะเพราะว่ามีสีที่สวยทำงานด้วยก็ง่ายแถมยังหาซื้อได้ง่ายด้วยพอตัดไม้เสร็จแล้วก็มาขัดลบมุมนะคะเพราะว่าไม้เนี่ยถ้ามุมมันยังแหลมอยู่เนี่ยมันจะคมแล้วก็บาดมือเราด้วยนี่ได้แล้วค่ะขา4 ขานะคะแล้วก็สำหรับทำชั้นนะคะที่ใช้วางของไม้ซีกเล็กนะคะก็ให้เอามาติดกันเป็นรูปตัว L ค่ะอันนี้จะเป็นฐานรองสำหรับตัวชั้นนะคะนี่ค่ะได้แล้วแบบรูปตัว L ค่ะชั้นหนึ่งมี2 ฝั่งนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็มาเพิ่มความแข็งแรงนะคะของตัวรับชั้นเนี่ยด้วยการใส่น็อตลงไปเลยค่ะนี่ประกอบแผ่นไม้กับตัวรับชั้นนะคะก็จะได้เป็นแผ่นไม้แบบซีๆแบบนี้เลยอันนี้ติดฉากรับไปด้วยจะได้ช่วยรับน้ำหนักเผื่อเวลาอยากวางของหนักๆจะได้อุ่นใจอีกต่อนึงติดแผ่นของชั้นเข้ากับขาเลยค่ะก็ได้แค่นี้ก็ได้แล้วเห็นไหมเรามาต่อกันที่ราวแขวนเสื้อกันเลยค่ะอันนี้นะใช้ท่อทองแดงที่ไม่ใช่แล้วเอามารียูสแล้วก็ขัดด้วยซอสมะเขือเทศนะอันนี้ไปเห็นในยูทูบเบอร์ของฝรั่งเขาใช้กันพอลองเอามาขัดนะมันก็ออกจริงๆด้วยแทบจะไม่ต้องขัดเลยด้วยซ้ำแค่หยดลงไปบนผ้าแล้วก็ถูนิดหน่อยแค่นี้ท่อทองแดงก็กลับมาวาวแล้วค่ะสายของเราจะทำแบบเก๋ๆด้วยการใช้แผ่นหนังนะอันนี้เห็นสีชมพูนี่เป็นหนังฟอกฝาดนะคะที่ใช้หนังฟอกฝาดเพราะว่าเราสามารถย้อมเป็นสีอะไรก็ได้แต่ว่าถ้าใครมีแผ่นหนังอยู่แล้วนะสีอะไรที่ตัวเองชอบก็เอามาตัดใช้ได้เลยแล้วก็เจาะแผ่นหนังนะให้เป็นรูเพื่อที่เราจะใส่ตัวหมุดลงไปนี่เสร็จแล้วแค่นี้ก็ได้ตัวรับที่แขวนแล้วเรามาประยุกต์ได้หลายอย่างเลยนะเอาตัวขอแขวนมาสำหรับแขวนหมวกหรือว่าจะใช้แขวนอย่างอื่นก็ได้ตามใจเพื่อนๆเลยเป็นชั้นแขวนเสื้อผ้าสไตล์มินิมอลส่วนอันนี้นะตู้ข้างๆก็จะทำเป็นชั้นทั้งหมดเลยสำหรับระดับของชั้นเนี่ยก็แล้วแต่ว่าใครจะไปปรับระดับนะว่าอยากได้สูงได้เตี้ยได้ต่ำหรือว่าจะเป็นกี่ชั้นวันนี้ขอไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ